ภายใต้แม่น้ำโขงตรงแก่งหลีผีคือที่อยู่ของชาวเงือกน้ำโบราณเด็กน้อยผู้รอดชีวิตถูกคงคาหัวหน้าของชาวเงือกเก็บเอาไปเลี้ยงเป็นลูกว่านอนป่าได้ลักพาตัวสาวงามไปไว้ในถ้ำตรงผาร้องไห้ริมฝั่งแม่น้ำโขงคือที่ซ่อนขุมสมบัติของกษัตริย์ลาวเมื่อ400 ปีก่อนมีเพียงเจ้าของที่แท้จริงเท่านั้นถึงจะครอบครองมันได้สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับตั้งแต่ที่ผมปล่อยคลิปนิยายเรื่องพูดแม่น้ำโขงไปตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็ยังไม่ได้หยิบนิยายเรื่องไหนมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเลยนะครับวันนี้แหละครับผมมีนิยายเก่าๆที่หาอ่านยากมากๆมาฝากทุกคนมันเป็นเรื่องราวของมนุษย์เงือกที่อาศัยอยู่ใต้แม่น้ำโขงบริเวณแก่งหลีผีที่ไม่มีใครกล้าลงไปสำรวจทำไมชาวเงือกที่ควรอยู่ใต้น้ำจึงต้องออกมาต่อสู้ฟาดฟันกับอสุรกายในป่าเรื่องราวมันจะน่าสนุกตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับฟังกันกับเรื่องราวของพญาเงือกคำครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของเพื่อนๆนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมณแก่งหลีผีแก่งหินใต้น้ำลึกมหาโหดกลางแม่น้ำโขงคำว่าหลีเนี่ยก็คือเครื่องมือจับปลาของชาวลาวส่วนผีก็คือคนที่ตายไปแล้วซึ่งว่ากันว่าใครก็ตามที่ตกลงไปในแม่น้ำโขงแล้วเสียชีวิตร่างไร้วิญญาณนั้นก็มักจะไหลไปติดกับหลีของชาวบ้านที่หาปลาอยู่บริเวณแก่งหินนี้น้ำตกแห่งนี้จึงถูกขนานนามว่าน้ำตกหลีผีเรื่อยมาและด้านล่างของสายน้ำสุดโหดแห่งนี้แหละครับมีถ้ำลึกลับที่เป็นสถานที่อยู่อาศัยของชาวเงือกพวกเขาเนี่ยจะมีรูปร่างสูงใหญ่หน้าตาคมคายมีขนยาวรุงรังปกคลุมทั่วร่างและมีเมือกลื่นห่อหุ้มทั่วร่างกายเท้าของพวกเขาเนี่ยจะแบนและก็ยาวคล้ายกับกบช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวใต้น้ำได้อย่างรวดเร็วชาวเงือกเนี่ยนะครับจะมีหัวหน้าที่คอยปกครองเงือกทั้งหมดเขามีนามว่าคงคาและภรรยาของเขามีชื่อว่าดอกไม้น้ำและก็มีอยู่วันหนึ่งครับทุกคนเรือสำราญของมหาเศรษฐีนามเจ้าแสนหมื่นอินทราชและเจ้าหญิงสร้อยมุกดาภรรยาของเขาพร้อมกับเจ้าโพนินลูกชายวัย3 เดือนที่เกิดมาพร้อมกับปานรูปใบโพสีดำบนลิ้นพวกเขาเดินทางล่องเรือจากเวียงจันทร์เรื่อยมาตามลำน้ำโขงจนมาถึงบริเวณแก่งหลีผีโดยไม่รู้ตัวตรงจุดนั้นเองครับเรือสำราญของพวกเขาก็หลงเข้าไปในอาณาเขตของพญาจระเข้กุมพีพญาจระเข้ยักษ์ที่ดุร้ายและเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนในแถบนี้พญาจระเข้กุมพีเนี่ยบุกเข้าโจมตีเรือจนล่มจนนางสร้อยมุกดาถูกจระเข้สังหารไปอย่างโหดเหี้ยมส่วนลูกน้อยของทั้งสองก็ตกน้ำแล้วถูกพญากุมพีคาบเอาตัวไปยังถ้ำใต้บาดาลเหลือรอดก็แต่เพียงเจ้าแสนหมื่นที่ต้องวิปราชไปด้วยความโศกเศร้าในขณะที่พญากุมพีกำลังนำตัวเด็กน้อยดำดิ่งลงไปใต้น้ำคงคาหัวหน้าของชาวเงือกก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดคงคาเนี่ยก็นึกสงสารเด็กน้อยนะครับจึงตัดสินใจพาทหารเข้าไปช่วยแย่งชิงเอาเด็กน้อยมาจากพญาจระเข้ได้อย่างวุดวิดแล้วก็พากลับไปยังถ้ำบาดาลคงคานำเอาเด็กน้อยผู้นี้ไปให้กับดอกไม้น้ำภรรยาของเขาแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงดูเสมือนกับเป็นลูกของตัวเองพร้อมกับตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเงือกคำเงือกคำอาศัยและเติบโตอยู่ในนครของชาวเงือกเป็นเด็กชายผู้กล้าหาญโดยมีคงคาเนี่ยคอยสอนวิชาหากินในน้ำวิชาหากินในป่าวิชาผูกมิตรกับสัตว์น้ำและสัตว์ป่ารวมถึงเทคนิคการต่อสู้ป้องกันตัวแบบชาวเงือกให้แม้เงือกคำจะเป็นถึงลูกหัวหน้าเผ่าก็ตามนะครับ
แต่ก็ยังมีชาวเงือกจำนวนไม่น้อยที่รังเกียจเงือกคำเพราะเห็นว่าไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกันแต่เงือกคำกลับไม่เคยคิดว่าตนเองเนี่ยแตกต่างเลยนะครับแม้ว่าเขาจะตัวเล็กกว่าและอ่อนแอกว่าแต่เงือกคำก็พยายามฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่งเหมือนกับชาวเงือกให้มากที่สุดเงือกคำเนี่ยสามารถกลั้นหายใจในน้ำได้นานหลายนาทีเลยนะทุกคนว่ายน้ำได้รวดเร็วมากๆและก็มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าชาวเงือกมากๆด้วยเขาสามารถที่จะสื่อสารกับสัตว์ป่าและสัตว์น้ำได้ทุกชนิดยกเว้นก็แต่ภาษามนุษย์ที่เขาไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเท่านั้นเมื่อเงือกคำเติบโตขึ้นคงคาและดอกไม้น้ำก็ให้อิสระแก่เงือกคำที่จะไปไหนมาไหนก็ได้และเงือกคำเนี่ยนะครับก็จะชอบแหวกว่ายท่องเที่ยวไปตามลำน้ำโขงในยามค่ำคืนตอนกลางวันเขาก็จะไปเที่ยวเล่นในป่าฝึกปีนป่ายห้อยโหนต้นไม้เรียนแบบพวกลิงจนกระทั่งวันหนึ่งเงือกคำก็ได้มีโอกาสไปรู้จักกับฤาษีสีทันดรฤาษีผู้มีตบะแก่กล้ามากๆและสามารถพูดภาษาของชาวเงือกได้มีสมุนเป็นช้างพลายอาจาราและวานอนยักษ์อ้วนผอม2 ตัวซึ่งซุกซนมากๆมักจะออกไปก่อเรื่องวุ่นวายอยู่เป็นประจำกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับสาวงามนามว่าดวงแขและด็อกเตอร์วงพี่ชายของดวงแขพร้อมกับคณะได้ออกเดินทางมาพักแรมอยู่กลางป่าเพื่อศึกษาและติดตามดูชีวิตของสัตว์ป่าเงือกคำที่ออกมาหาอาหารเนี่ยก็ได้เจอกับคณะของดวงแขโดยบังเอิญและก็ได้แอบติดตามดูคณะของดวงแขด้วยความสงสัยอยู่หลายวันเลยนะครับกระทั่งวันหนึ่งครับผมวานอนยักษ์อ้วนผอมลูกศิษย์ของฤาษีสีทันดรได้เที่ยวเล่นซุกซนจนมาเจอกับดวงแขแล้วก็เกิดความคึกคะนองขึ้นจับเอาดวงแขเนี่ยไปขังเอาไว้ในถ้ำกลางป่าก่อนที่พวกมันเนี่ยจะตกลงกันไม่ได้ว่าใครกันที่จะได้เป็นผัวของดวงแขจนเกิดการต่อสู้กันขึ้นเป็นโอกาสให้ดวงแขเนี่ยสามารถหลบหนีมาจากเจ้าลิงบ้ากาม2 ตัวได้ซึ่งในระหว่างที่ดวงแขกำลังหลงป่าอยู่นั้นเธอก็ได้เจอกับเสือตัวใหญ่ที่หมายจะจับเอาเธอไปกินเป็นอาหารเสือเนี่ยนะครับได้ไล่ต้อนดวงแขจนหมดทางที่จะหนีแต่บังเอิญครับว่าเงือกคำเนี่ยผ่านมาพบเข้าพอดีเงือกคำได้กระโดดลงจากต้นไม้ไปขี่ที่หลังของเสือใช้แขนงัดคอเสือเอาไว้แน่นจากนั้นก็ใช้มีดที่แอบขโมยมาจากค่ายพักแรมของคณะดวงแขสังหารเสือตัวนั้นจนตายไปในที่สุดครับเงือกคำเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดคุยภาษามนุษย์ได้นะทุกคนเขาจึงจับตัวดวงแขห้อยโหนไปตามต้นไม้เพื่อพาไปซ่อนตัวจากลิงอ้วนผอมที่กำลังตามหาดวงแขอยู่เงือกคำเนี่ยพาดวงแขมาถึงถ้ำเล็กๆบนผาสูงริมฝั่งแม่น้ำโขงที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผาร้องไห้สถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะเชื่อกันว่าเป็นสถานที่สิงสู่ของพูดผีปีศาจแต่เงือกคำเนี่ยมักจะหลบมานอนเล่นพักผ่อนอยู่เป็นประจำเพราะเขาไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เงือกคำได้พูดเป็นภาษาเงือกบอกกับดวงแขไปว่าให้นอนพักผ่อนอยู่ในถ้ำจนถึงเช้าซะก่อนที่เขาจะออกไปจากถ้ำซึ่งดวงแขเนี่ยก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับเธอเนี่ยกลัวมากๆแต่ก็หลับไปจนถึงเช้าเพราะความอ่อนเพลียกระทั่งถึงรุ่งเช้าเงือกคำก็ได้ออกไปหาอาหารเพื่อที่จะนำกลับมาให้ดวงแขแล้วก็ทิ้งดวงแขเอาไว้ในถ้ำเพียงลำพังเมื่อดวงแขตื่นขึ้นเธอก็ได้พบกับฤาษีสีทันดรที่มาพร้อมกับลิงอ้วนผอมลูกศิษย์ของเขาเพื่อพาเจ้าลิงบ้ากาม2 ตัวมากราบขอขมาดวงแขที่ได้ล่วงเกินไปพร้อมกับได้เล่าเรื่องราวต่างๆในป่าแห่งนี้ให้ดวงแขฟังนะครับก่อนจะพาดวงแขเนี่ยไปรอพี่ชายอยู่ที่อาสมเมื่อเงือกคำกลับมาที่ถ้ำแล้วไม่พบกับดวงแขเขาก็ออกไปตามหาจนทั่วค้นหาไปตามถ้ำเล็กถ้ำน้อยแถวนั้นจนได้ไปพบกับงูยักษ์2 ผัวเมียเข้าพวกมันเนี่ยมีอายุนับร้อยปีทำหน้าที่เฝ้าสมบัติในถ้ำเอาไว้เงือกคำพยายามพูดภาษางูเพื่อสื่อสารกับงูยักษ์ทั้ง2สร้างความประหลาดใจให้กับพญางูใหญ่ทั้ง2เป็นอย่างมากเลยนะครับ
เพราะไม่เคยเห็นมนุษย์ที่พูดภาษางูได้มาก่อนเลยพวกงูเนี่ยจึงเล่าให้เงือกคำฟังว่าพวกเขาเนี่ยทำหน้าที่เฝ้าทรัพย์สมบัติของเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงศรีสัตนาคณหุฏในอดีตเอาไว้และจะพาเงือกคำเนี่ยไปดูสมบัติให้สมใจก่อนที่จะต้องตายและกลายมาเป็นอาหารของพวกมันพญางูทั้งสองจึงพาเงือกคำไปยังที่เก็บสมบัติซึ่งในนั้นเองแหละครับมีสมบัติมากมายมหาศาลเลยนะทุกคนเงือกคำเนี่ยได้เห็นดาบเล่มหนึ่งครับมันคือดาบฟ้าฮ้องศาสตราวุธคู่กายของเจ้าฟ้าชัยลิ้นดำอดีตกษัตริย์ลาวเมื่อ400 ปีก่อนและเป็นเจ้าของขุมทรัพย์ทั้งหมดในถ้ำนี้ด้วยและทันทีที่เงือกคำเดินเข้าไปหยิบดาบนั้นมันก็ได้เกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ฟ้าถล่มเกิดขึ้นทำให้พญางูทั้งสองเนี่ยได้รู้ว่าเงือกคำผู้นี้แหละคือเจ้าฟ้าชัยลิ้นดำที่กลับชาติมาเกิดเพื่อกอบกู้บ้านเมืองครับพญางูยักษ์ทั้งสองจึงได้มอบสมบัติทั้งหมดนี้คืนให้แก่เงือกคำครับเงือกคำเนี่ยนะครับได้ถือเอาดาบฟ้าฮ้องออกมาจากถ้ำเดินทางกลับไปที่ถ้ำเงือกซึ่งขณะนั้นเองครับนครของชาวเงือกกำลังเกิดเหตุวิกฤตครั้งใหญ่เมื่อคงคาผู้นำของชาวเงือกเริ่มแก่ชรามากแล้วทำให้สมุนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก่อการทรยศสังหารคงคาลงอย่างโหดเหี้ยมเพื่อชิงอำนาจเมื่อเงือกคำกลับมาถึงก็ไม่สามารถที่จะช่วยคงคาได้แล้วเงือกคำจึงพาดอกไม้น้ำแม่บุญธรรมของตนไปหาที่ซ่อนเพราะไม่ต้องการที่จะทำร้ายชาวเงือกด้วยกันดอกไม้น้ำเนี่ยนะครับจึงได้เล่าความจริงทั้งหมดให้กับเงือกคำฟังว่าแท้จริงแล้วเนี่ยลูกไม่ได้เป็นชาวเงือกอย่างที่เข้าใจแต่ลูกเนี่ยเป็นลูกของมนุษย์ซึ่งคงคาไปช่วยเหลือชิงตัวมาจากพญาจระเข้จึงไม่มีสิ่งใดที่จะเหนี่ยวรั้งไม่ให้เงือกคำแก้แค้นให้กับคงคาพ่อบุญธรรมของเขาเงือกคำจึงชักดาบฟ้าฮ้องฟาดฟันใส่พวกผู้ก่อกบฏจนราบคาบและเมื่อเหตุการณ์วุ่นวายสงบลงแล้วเงือกคำก็แต่งตั้งสมุนคนสนิทของเขาให้ขึ้นปกครองกลุ่มชาวเงือกแทนเพราะเขาเนี่ยต้องการจะออกเดินทางไปที่เมืองของมนุษย์เพื่อไปตามหาชาติกำเนิดที่แท้จริงของตนและหลังจากที่ร่ำลากับดอกไม้น้ำแล้วเงือกคำก็เดินทางไปหาหลวงตาอูสหายของพ่อปู่ศรีทันดรซึ่งท่านเนี่ยก็เมตตารับเอาเงือกคำเป็นศิษย์พร้อมกับสอนการพูดภาษามนุษย์ให้กับเงือกคำด้วยและในเวลาเดียวกันนั่นเองแหละครับได้มีกลุ่มนักล่าขุมทรัพย์ของพญาคำเกิดง่นทองอดีตผู้นำคณะรัฐบาลลาวพร้อมกับพลเอกหลวงยุทธเสนาภักดีพันโทยอดขุนผาภูมินายทหารนอกราชการไทยและพันเอกมาแชลอดีตพลร่มฝรั่งเศสในอินโดจีนพวกเขาทั้ง4เนี่ยได้รับลายแทงโบราณที่ระบุถึงขุมทรัพย์มหาศาลที่ถูกฝังเอาไว้ใต้ถ้ำลึกลับกลางหลีผีจึงพากันออกเดินทางมายังผืนป่าแห่งนี้เพื่อตามหาสมบัติโบราณโดยมีครูบาทมหมอผีที่ชำนาญทางไสยเวทเป็นผู้นำทางให้ระหว่างทางนั้นเองล่ะครับกลุ่มนักล่าขุมทรัพย์ก็ได้บังเอิญเผชิญหน้ากับชาวข่าล่าหัวคนโดยไม่ทันระวังตัวพวกชาวข่าเนี่ยสามารถสังหารคนในกลุ่มนักล่าขุมทรัพย์ไปได้หลายคนเลยนะครับก่อนจะหนีจากไปและในระหว่างทางเนี่ยเจ้าคาเมงหัวหน้าของชาวคาก็ได้เห็นเงือกคำมีดาบฟ้าฮ้องเจ้าคาเมงก็อยากจะได้ก็เลยแอบไปขโมยเอาดาบฟ้าฮ้องมาแต่ไม่นานนักก็มีฝูงลิงป่าเนี่ยมาแย่งเอาดาบไปนะครับพวกลิงเนี่ยถือดาบฟ้าฮ้องห้อยโหนไปตามต้นไม้ด้วยความคึกขนองก่อนจะทำหลุดมือหล่นลงไปอยู่กับพันโทยอดขุนผาภูมิพอดีพันโทยอดขุนผาภูมิจึงเก็บเอาดาบนั้นไว้และในวันเดียวกันนั่นเองแหละครับพันโทยอดขุนผาภูมิก็เกิดนิมิตฝันไปว่ามีวิญญาณผู้รักษาดาบเล่มนี้มาพบกับตนและขอให้เขาเนี่ยเก็บรักษาดาบนี้เอาไว้เพื่อรอที่จะมอบให้กับผู้มีบารมีแต่ขอให้ระวังสหายทั้ง3ที่จะวางแผนมาแย่งชิงเอาดาบไปเพราะความโลภเมื่อพันโทยอดขุนผาภูมิตื่นขึ้นเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับเพ
เพราะคิดว่าเป็นเพียงแค่ความฝันกระทั่งระหว่างเดินทางค้นหาขุมทรัพย์อยู่นั่นแหละครับคณะล่าขุมทรัพย์ก็ได้เจอกับพายุรุนแรงเกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้ากระหน่ำกลุ่มนักสำรวจจนทำให้หีบที่ใส่ดาบฟ้าฮ้องเนี่ยหลุดหายไปกับกระแสน้ำลอยกลับไปอยู่ในความดูแลของเจ้าคาเมงหัวหน้าชาวขาล่าหัวคนอีกครั้งค่ะตัดมาทางฝั่งของด็อกเตอร์วงและดวงแขที่บังเอิญถูกผู้กองโตงคาแมหัวหน้ากองพลเขมรแดงจับตัวไปเป็นเฉลยผู้กองโตงคาแมเนี่ยรู้สึกหลงไหลในความงามของดวงแขมากๆเลยนะครับแม้ว่าดวงแขเนี่ยจะหลอกว่าตนเองเนี่ยแต่งงานแล้วก็ตามแต่ผู้กองโตงคาแมก็ไม่สนใจต้องการที่จะเอาดวงแขมาเป็นเมียให้ได้ในคืนนั้นแต่บังเอิญครับว่าพวกเขมรอิสระก็ได้บุกเข้ามาโจมตีค่ายของพวกเขมรแดงพอดีทำให้ดวงแขและคณะหนีออกมาจากค่ายได้และก็ได้มาเจอกับเงือกคำอีกครั้งเงือกคำได้ใช้วิธีการสร้างกับดักเพื่อต่อสู้กับปืนของพวกเขมรแดงจนสามารถสังหารผู้กองโตงคาแมหัวหน้าของพวกเขมรแดงได้แล้วก็พาคณะของดวงแขหนีกลับไปที่ค่ายพักแรมจนสำเร็จคณะของดวงแขเนี่ยเตรียมอาหารมากมายเลยนะครับเพื่อมาเลี้ยงขอบคุณเงือกคำและก็พูดคุยกับเงือกคำถึงเรื่องราวของชาวเงือกใต้น้ำด้วยเพราะคราวนี้เนี่ยเงือกคำพอที่จะพูดคุยภาษามนุษย์รู้เรื่องบ้างแล้วนะครับแต่ไม่นานนักลิงอ้วนและลิงผอมก็บุกมาที่ค่ายพักแรมของดวงแขอีกครั้งเพื่อที่จะมาหาเงือกคำตามคำสั่งของฤาษีปู่ศรีทันดรและแจ้งข่าวกับเงือกคำว่าทีมสำรวจของพันโทยอดขุนผาภูมิกำลังเดินทางไปถึงผาร้องไห้แล้วเงือกคำจึงรีบเดินทางจากไปทันทีเพราะรู้ดีว่าพวกนั้นจะต้องเจอกับอะไรในถ้ำสมบัติทีมสำรวจของพันโทยอดขุนผาภูมิเนี่ยเดินทางมาจนถึงบริเวณผาร้องไห้และแกะลายแทงโบราณจนหาพิกัดของถ้ำสมบัติได้สำเร็จพวกเขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำจนได้พบกับขุมทรัพย์มหาศาลตามที่ลายแทงได้บอกเอาไว้ทุกคนต่างก็พยายามกอบโกยเอาสมบัติมาเป็นของตัวเองด้วยความโลภทันใดนั้นเองล่ะครับพญางูยักษ์ทั้งสองที่เฝ้าสมบัติอยู่ก็ได้ส่งกองทัพงูมากมายออกไปโจมตีพวกนักล่าสมบัติและสังหารพันเอกมาเชลได้เป็นรายแรกกระทั่งเมื่อเงือกคำเดินทางมาถึงเงือกคำก็รีบเข้าไปห้ามกองทัพงูเพื่อไม่ให้ทำร้ายผู้คนเหล่านี้ทันทีแต่พวกนักล่าสมบัติเนี่ยก็ไม่ยอมกลับออกไปจากถ้ำนะครับยังคงพยายามกอบโกยเอาสมบัติกันต่อแต่ทันใดนั้นเองก็ได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงขึ้นเงือกคำพยายามบอกให้พวกนักล่าสมบัติหนีเอาตัวรอดออกจากถ้ำแต่ก็ไม่มีใครสนใจเนื่องจากถูกความโลภครอบงำจนหมดสิ้นแล้วไม่นานนักถ้ำก็พังถล่มลงมาทับพวกคนโลภมากจนตายกันหมดมีเพียงเงือกคำและพญางูยักษ์ทั้งสองเท่านั้นที่หนีรอดออกมาจากถ้ำได้ทันเวลาเมื่อรอดพ้นจากถ้ำถล่มแล้วเงือกคำก็ออกเดินทางตามหาดาบฟ้าฮ้องสมบัติชิ้นเดียวที่เหลืออยู่ของเจ้าฟ้าชัยลิ้นดำจนได้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยดาบฟ้าฮ้องไปตกอยู่ในความดูแลของเจ้าขาเมงเงือกคำจึงวางแผนไปแย่งชิงกลับมาได้จนสำเร็จเมื่อได้ดาบฟ้าฮ้องกลับมาแล้วเงือกคำก็ออกเดินทางกลับไปหาคณะของดวงแขและด็อกเตอร์วงเพื่อที่จะให้พวกเขาช่วยตามหาเจ้าแสนหมื่นอินทราชพ่อที่แท้จริงของตนเงือกคำจึงได้เดินทางออกจากป่าเข้าสู่เมืองกรุงไปพร้อมกับคณะของดวงแขแล้วก็ออกตามหาพ่อของตนเองจนได้พบกับเจ้าแสนหมื่นอินทราชซึ่งมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับเงือกคำมากๆก่อนที่จะพิสูจน์ความเป็นทายาทระหว่างเงือกคำกับเจ้าแสนหมื่นอินทราชจนสำเร็จเรื่องราวของพญาเงือกคำก็มาจบลงตรงนี้นั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของชาวเงือกที่อาศัยอยู่ภายใต้แก่งหลีผีกับเรื่องราวการผจญภัยของเงือกคำที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคนที่สมัครสมาชิกหรือว่าส่งซุปเปอร์แตงมาเนี่ยผมและทีมงานก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับใครที่อยากจะฟังเรื่องไหนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย